คนอยากรู้กันไหมเกิดอะไรขึ้นที่เกาหลีสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point of News นะคะรายการที่เราจะมาสรุปประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นรอบโลกให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งเราเพิ่งจะเปลี่ยนรูปแบบรายการจากสรุปข่าวรายเดือนมาแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะบอกว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังปรากฏว่ายังไม่ทันพ้นคืนเลยค่ะมีเรื่องใหญ่ของโลกขึ้นนะคะก็คือมีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เกาหลีแล้วทำให้คนทั้งโลกเนี่ยจับจ้องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เกาหลีจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าจะเหมือนเดิมไหมนะคะวันนี้วิวก็เลยสรุปเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะว่าสรุปเมื่อคืนวันที่3ข้ามมาวันที่4ธันวาคมปี2024เนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่เกาหลีกันแน่และมันเคยเกิดแบบนี้มาก่อนไหมในอดีตถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะบอกเลยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าใครนอนเร็วเนี่ยงงตาแตกแน่นอนค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆนะคะในเวลากลางดึกของประเทศไทยและเป็นเวลาดึกกว่าของเกาหลีเนี่ยนายยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยนะคะออกมาแถลงการสดผ่านสถานีโทรทัศน์บอกว่าขอประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศโดยที่ไม่ได้บอกไม่กล่าวใครมาก่อนเลยเนื้อหาหลักๆของสิ่งที่ประกาศเนี่ยนะคะก็บอกว่าเขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศกฎอัยการศึกเพราะว่าต้องการจัดการกับคอมมิวนิสต์จัดการกับภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือทั้งนอกประเทศและในประเทศหลายคนเนี่ยตอนที่ประกาศออกมาแรกๆก็โฟกัสไปที่นอกประเทศว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทางเกาหลีเหนือทำอะไรคิมจองอึนทำอะไรแต่เชื่อเถอะว่าคุณคิมจองอึนก็นั่งงงตาแตกอยู่เหมือนกันว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆเธอประกาศกฎอัยการศึกทำไมนะคะดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเราถึงจะมารู้กันค่ะว่าจุดประสงค์หลักๆของการประกาศกฎอัยการศึกและสถานการณ์ฉุกเฉินคือเรื่องในประเทศต่างหากเพราะในจุดที่บอกว่าเป็นเรื่องในประเทศเนี่ยนะคะเขาบอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยเห็นใจเกาหลีเหนือมากเกินไปแล้วก็มีแนวโน้มจะบ่อนทำลายรัฐดังนั้นเขาก็อ้างว่าเขาจำเป็นจะต้องประกาศกฎอัยการศึกเพื่อฟื้นฟูประเทศเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่อปกป้องความเป็นเสรีนิยมของเกาหลีใต้ให้พ้นจากภัยคุกคามของเกาหลีเหนือแล้วก็กำจัดปัจจัยที่ต่อต้านการปกครองของรัฐนะคะซึ่งในวงเล็บเข้าหมายถึงฝ่ายค้านนี่แหละแล้วก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยเขาไม่ได้อยากทำเลยนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ทำไปเนี่ยนะก็เพื่อประชาชนแล้วก็ความมั่นคงของชาติเท่านั้นแหละประเด็นที่คนทั่วโลกตั้งคำถามคือแล้วเขาทำไปเพื่อประชาชนและความมั่นคงของชาติจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งกันอยู่ในการเมืองเกาหลีใต้เพราะว่าระบบการปกครองของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะมีประธานาธิบดีแล้วก็มีสภานิติบัญญัติคล้ายๆกับไทยนี่แหละแต่จุดที่แตกต่างกันก็คือปกติแล้วเราเลือกสภานิติบัญญัติเลือกสสแล้วให้สสไปเลือกนายกใช่ไหมแต่สำหรับเกาหลีใต้ไม่ใช่นะคะเขามีระบบการเลือกประธานาธิบดีโดยตรงแยกกับระบบการเลือกสภานิติบัญญัติหรือว่าสสของเขาทีเนี้ยตอนช่วงเวลาการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะเดิมนายยุนซอกยอนเนี่ยเขาเคยเป็นอัยการแล้วเขาก็มีผลงานเด่นๆหลายอย่างเลยขึ้นชื่อว่าเขาต่อต้านการคอร์รัปชันมีผลงานคือเคยสอบสวนคนใกล้ชิดอดีตประธานาธิบดีพรรคคึนเฮคือคนที่เราเคยเล่าถึงไปว่าแบบถูกร่างทรงควบคุมอยู่หลังนู่นนี่นั่นแปลว่าอุ๊ยนี่คือจัดการคดีใหญ่นะและยังไม่พอเขายังมีผลงานสอบสวนคนใกล้ตัวของอดีตประธานาธิบดีคนนึงก็คือลีมยองบักคือพูดง่ายๆสอยประธานาธิบดีที่ไม่โอเคเนี่ยไปแล้ว2คนด้วยกันดังนั้นในปี2022เขาก็เลยได้รับการเลือกตั้งซึ่งเอาชนะคู่แข่งมาได้แบบฉิวเฉียดมากแล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะคะซึ่งก็ถือว่าได้เป็นผู้นำรัฐบาลไปโดยปริยายค่ะในขณะที่การเลือกตั้งทั่วไปล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปี2024เนี่ยเขามีการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติกันปรากฏว่าพรรคฝั่งรัฐบาล People Power Party หรือว่า PPP เนี่ยนะคะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะว่าเลือกตั้งมาได้แค่108เสียงเท่านั้นในขณะที่พรรคฝ่ายค้าน Democratic Party หรือว่า DP เนี่ยนะคะได้เสียงข้างมากในสภาไปถึง175เสียงค่ะทำให้เวลาที่จะออกนโยบายอะไรมาจะทำนู่นจะทำนี่จะอนุมัติงบประมาณเนี่ยก็โดนสภาเนี่ยโหวตตกไปนะคะเรียกได้ว่าประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยแทบจะไม่มีอำนาจเหลืออยู่ในมือและคือเป็นประธานาธิบดีแต่ในตำแหน่งจะทำอะไรจะบริหารอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วประชาชนก็เริ่มไม่ชอบเขาแล้วตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยนะเขาก็ดันมีข่าวไม่ค่อยดีแบบส่อแววว่าอ้าวแทนที่จะมาปราบมาคอร์รัปชันซะเองดังนั้นคนก็เลยสันนิษฐานกันว่าหรือที่ประกาศกฎอัยการศึกที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคือการเรียกอำนาจเข้าหาตัวเองแล้วก็คือการกำจัดพรรคฝ่ายค้านบอกว่าเธอเลิกโหวตเพราะว่าเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วอำนาจทั้งหมดมันจะกลับมาอยู่ที่ประธานาธิบดีใช่ไหมคะเพราะถ้าเราไปดูแถลงการที่เขาแถลงออกอากาศตอนที่มีการประกาศกฎอัยการศึกนี่นะจะเห็นเลยว่าเขาพูดอยู่เหมือนกันว่าเขามองว่ามีคนขัดขวางการทำงานของรัฐไปเข้ากับคอมมิวนิสต์เนี่ยก็มีเหตุผลเรื่องงบประมาณต่างๆที่โดนตัดงบที่เขาจะเอาไปใช้ป้องกันอาชญากรรมยาเสพติดแล้วก็ความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเนี่ยโดนตัดยับเลยการที่คุณตัดงบประมาณเรื่องพวกนี้มันทำให้การดำเนินงานของฝั่ง
งรัฐบาลหยุดชะงักแล้วเดี๋ยวนะประชาชนก็จะอยู่ในภาวะสับสนวุ่นวายเดี๋ยวประเทศเราก็จะกลายเป็นดรักเฮเว่นเป็นศูนย์รวมยาเสพติดเป็นแหล่งรวมอาชญากรส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยในที่สาธารณะก็เพราะพวกคุณนี่แหละตัดงบของฉันปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนั้นไม่ได้ฉันก็เลยต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยค่ะเพราะว่าความนิยมในตัวเขามันตกลงเรื่อยๆเนื่องจากมันมีข่าวลือออกมาว่าโอ้ยคุณประธานาธิบดียุนคนนี้ก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากร่างทรงเหมือนกันซึ่งคนเกาหลีใต้ก็แบบภาพย้อนเลยโอ้โหตอนนั้นก็เคยร่างทรงครองประเทศมาแล้วรอบนึงรอบนี้จะเอาอีกหรอแล้วยังไม่พอมันยังไปมีข่าวอื้อฉาวของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมียประธานาธิบดีอีกว่าเมียประธานาธิบดีเนี่ยนะคะรับสินบนเป็นกระเป๋าหรูๆเป็นสร้อยคอสุดหรูปริศนาแล้วก็ยังมีความคลุมเครือไปอยู่แบบเบื้องหลังหุ้นตัวหนึ่งซึ่งทั้งหมดเนี้ยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมียประธานาธิบดีเนี่ยบอกว่าไม่จริงฉันไม่เกี่ยวในขณะที่ประชาชนก็กดดันว่าถ้ามันไม่เกี่ยวประธานาธิบดีก็ให้คนมาตรวจสอบเมียสิแต่ฝั่งประธานาธิบดีก็ไม่ได้สั่งใครมาตรวจสอบเมียทำให้ประชาชนเนี่ยก็ไม่พอใจหนักขึ้นไปอีกจากเดิมที่จริงๆก็ไม่ได้ชอบหน้าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวอยู่แล้วก่อนที่จะมีเรื่องนี้นะว่าเมียประธานาธิบดีเนี่ยปลอมแปลงเอกสารวิชาชีพแล้วก็แบบลอกวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะมีเรื่องโกหกแล้วยังมามีเรื่องรับสินบนอีกคนก็ไม่ชอบทั้งเมียไม่ชอบทั้งผัวไปเลยคนก็เลยเอะกันว่าเธอประกาศกฎอัยการศึกทำไมนะสรุปเป็นเรื่องว่าฝ่ายค้านขัดขวางการปกครองหรือเป็นเรื่องว่าเธอทำตัวไม่ดีจนประชาชนไม่เชื่อถือก็เลยเอาอำนาจไปให้ฝ่ายค้านแล้วฝ่ายค้านก็โหวตให้เธอไม่มีอำนาจนะแต่ทีเนี้ยพอมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมาเนี่ยก็แปลว่ามันต้องมีมาตรการต่างๆตามมาไงว่าคำว่ากฎอัยการศึกคืออะไรสถานการณ์ฉุกเฉินคืออะไรหลักๆเลยเนี่ยเขาก็ห้ามทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมดคือแปลว่าห้ามชุมนุมห้ามออกมาประท้วงเด็ดขาดนะไม่งั้นเนี่ยตำรวจทหารสามารถชาร์จได้เลยรวมถึงห้ามทำอะไรก็ตามที่เป็นการต่อต้านหรือว่าล้มล้างระบอบการปกครองประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมเช่นห้ามปล่อยข่าวเท็จในสายตาของรัฐบาลห้ามบิดเบือนความเห็นประชาชนห้ามทำอะไรที่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อพูดง่ายๆก็คือเธอห้ามออกมาต่อต้านฉันแล้วก็ฉันขอควบคุมสื่อทั้งหมดซึ่งตรงนี้ในมุมของคนทั่วโลกที่กำลังเฝ้ามองไปที่เกาหลีใต้เนี่ยนะนอกจากจะตกใจที่ว่าเฮ้ยเรื่องการเมืองเกิดอะไรขึ้นเกาหลีใต้จะเหมือนเดิมไหมก็ยังมีคนที่ตกใจด้วยว่างั้นแปลว่ากิจกรรมด้านสื่อบันเทิงทั้งหมดพวกเคป๊อปซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของประเทศเนี่ยก็ต้องหยุดทั้งหมดนะคะช่วงปลายปีคอนเสิร์ตอะไรที่เตรียมมาละครซีรีส์ที่ออนอยู่คือต้องหยุดแบบหยุดเลยเพราะว่าใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎอัยการศึกแล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็จะต้องถูกทั้งจับกุมทั้งคุมขังแล้วเขาก็สามารถตรวจค้นคุณได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหมายศาลหรือหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากนี้นะคะภาพข่าวที่ออกมาก็ยังมีรถถังออกมาวิ่งมีเฮลิคอปเตอร์มาวิ่งมีทหารออกมาเต็มไปหมดมีตำรวจออกมาเต็มไปหมดมาควบคุมแบบรอบๆรัฐสภาแน่นอนว่าภาพออกมาแบบนี้นะคะคนแทบจะทั่วโลกก็แทบจะฟันธงแล้วแหละว่าอันนี้ไม่ใช่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอันนี้ไม่ใช่กฎอัยการศึกอันนี้เขาเรียกรัฐประหารเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มีการออกมาพูดกันตรงๆว่าอันนี้คือการรัฐประหารนะใดๆก็ตามประชาชนก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเคก็เลยออกมาชุมนุมประท้วงกันทั้งที่เขาห้ามค่ะแล้วหลักๆเลยก็คือมันล้อมรัฐสภาเอาไว้นี่แหละซึ่งแน่นอนว่าฝั่งทหารตำรวจก็ต้องออกมาจัดการกับประชาชนพวกนี้ก็มีการปะทะกันอะไรกันนะคะถามว่าทำไมประชาชนต้องไปล้อมรัฐสภานอกจากจะเป็นการส่งสัญญาณหรือว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เขาต้องไปล้อมรัฐสภาก็คือทันทีที่ประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยฝั่งฝ่ายค้านเขาก็ไม่อยู่เฉยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้อันนี้คือใช้อำนาจในทางที่ผิดอยู่ดีๆคุณประกาศขึ้นมาได้ยังไงประกาศขนาดนี้มันแปลว่ามันต้องมีอะไรสำคัญมากๆเกิดขึ้นในประเทศแต่นี่มันสถานการณ์สงบมันไม่ได้มีเกาหลีเหนือยิงบ้มบ้ามมาถึงจะมาประกาศนะดังนั้นฝ่ายค้านนะคะก็เลยเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแบบฉุกเฉินพูดง่ายๆเรียกสสเนี่ยมารวมตัวกันที่สภานะคะเพื่อที่จะเปิดประชุมสภาให้ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสสเกาหลีเนี่ยนะคะมีสิทธิ์จะโหวตคว่ำกฎอัยการศึกได้ว่าแบบโอเคฉันไม่เห็นด้วยนะฉันให้ยกเลิกแต่ประเด็นก็คือใน300เสียงของรัฐสภาเกาหลีเนี่ยต้องมีคนโหวตเห็นด้วยมากกว่า150เสียงหรือว่ากึ่งหนึ่งค่ะซึ่งอันนี้แหละคือจุดที่ทำให้ทหารตำรวจเขาไปล้อมรัฐสภาเอาไว้ตามคำสั่งเพื่อว่าจะได้ไม่มีการประชุมเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าประชาชนเขาก็ไปล้อมรัฐสภาเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการให้มันมีการประชุมเกิดขึ้นกฎอัยการศึกมันจะได้ถูกยกเลิกไปปรากฏว่าพอมีการเรียกประชุมปุ๊บภายในเวลาแป๊บเดียวนะเหล่าสสเหล่าอะไรก็รีบเดินทางมาที่สภาเลยนะคะแต่ว่าก็เข้าไม่ได้เพราะว่าทหารตำรวจกันเอาไว้ไงประชาชนเขาก็เลยปะทะกับทหารตำรวจแล้วก็แหวกทางให้สสเนี่ยเข้าไปประชุมภาพที่เราเห็นออกมาในสื่อคือสสบางคนก็แหวกแบบแหวกแหลกลานบางคนถึงขั้นที่ว่าประชาชนเนี่ยช่วยยกตัวขึ้นไปให้ปีนรั้วเข้าไปประชุมเลยนะคะและแล้วหลังจากทั้งโลกแบบอกสั่นขวัญแขวนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกาหลีผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะรัฐสภาเกาหลีก็มีการโหวตกันนะคะตามจำนวนคนที่เข้าประชุมได้
190 คนปรากฏว่าโหวตได้190 ต่อ 0บอกว่ายกเลิกไปกฎอัยการศึกเราไม่เอาแล้วฝั่งสภาเนี่ยก็ออกมาแถลงการอะไรกันบอกว่าเฮ้ยเราจะยกเลิกกฎอัยการศึกกันแล้วนะอันนี้มันออกมาแบบไม่ถูกต้องมันมีคีย์เวิร์ดคำนึงที่ฝั่งรัฐสภาพูดบอกว่าอันนี้มันเท่ากับการรัฐประหารนะเขาไม่โอเคแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้กฎอัยการศึกถูกโหวตคว่ำไปแล้วแปลว่าทหารกับตำรวจไม่มีสิทธิ์ทำแบบที่ทำอยู่ตอนนี้แล้วนะขอให้สลายตัวไปทันทีถ้าใครยังปะทะกับประชาชนต่อหรือว่าใช้อำนาจต่อเนี่ยถือว่าจะเป็นกบฏแล้วนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญเกาหลีใต้เนี่ยนะคะมาตรา 77 ระบุว่าประธานาธิบดีสามารถประกาศกฎอัยการศึกเพื่อตอบโต้สงครามความขัดแย้งด้วยอาวุธแล้วก็สถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆของประเทศได้หมายความว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทำอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นเพราะว่าเขาดีแคลร์ว่าตอนนี้ประเทศแบบฉุกเฉินอยู่ในอำนาจที่เขาสามารถประกาศได้อย่างไรก็ตามนะคะในมาตรา 11 ของพรบกฎอัยการศึกเนี่ยนะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าสภาบอกว่าให้เลิกเนี่ยสภาไม่ได้เป็นคนมีสิทธิ์สั่งบอกว่าให้เลิกแต่ว่าสภาจะสั่งประธานาธิบดีบอกให้ประธานาธิบดีไปสั่งบอกว่าให้ยกเลิกได้แล้วโดยที่ห้ามชักช้าด้วยนะคะทีเนี้ยพอหลังจากมีประกาศตรงนี้ออกมาปุ๊บเราตำรวจทหารก็งงกันแล้วก็สลายกันไปแต่ฝั่งที่เป็นออฟฟิเชียลเนี่ยเขาก็ยังประกาศกันอยู่บอกว่าเฮ้ยเขายังยกเลิกกฎอัยการศึกไม่ได้นะเพราะว่าอำนาจเนี่ยมันคือประธานาธิบดีต้องเป็นคนประกาศตอนแรกทั่วโลกก็คือกลั้นหายใจกันอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงอยู่นะว่าประธานาธิบดีไม่ประกาศสักทีจะสู้หรือเปล่าจะไฟหรือเปล่าจะกลายเป็นรัฐประหารจะแบบนองเลือดกันในเกาหลีไหมแต่ผ่านไปสักเป็นแบบประมาณชั่วโมงอยู่นะมันก็มีข่าวออกมาว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็โหวตกันเองในคณะรัฐมนตรีเหมือนกันบอกประธานาธิบดีบอกว่าไปยกเลิกเถอะสุดท้ายประธานาธิบดีก็เลยต้องออกมายกเลิกนะคะแต่ตอนประกาศยกเลิกนี่ก็ยังพูดแถมไปอีกประมาณว่าฉันยกเลิกแล้วแต่พวกสภาเธอเลิกโหวตส่วนฉันสักทีฉันทำอะไรกับประเทศไม่ได้เลยงบประมาณตรงนั้นก็ไม่ผ่านตรงนี้ก็ไม่ผ่านซึ่งตรงนี้มันย้ำให้เห็นชัดเลยว่างั้นแปลว่าจริงๆแล้วประเด็นที่ทำให้คุณออกมาประกาศกฎอัยการศึกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยคุณคิมเขาไม่ได้ทำอะไรแต่มันคือเรื่องการปกครองภายในของคุณเองต่างหากทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วทำไมเรื่องที่มันเกิดกับเกาหลีแค่ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ทำไมทั่วโลกถึงจับตามองขนาดนั้นทั้งที่มันก็มีประเทศอีกหลายประเทศในโลกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคำตอบง่ายๆเลยนะคะก็คือเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับแบบต้นๆของโลกทั้งในแง่วงการบันเทิงวงการอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆอีกมากมายแปลว่าถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นที่เกาหลีเนี่ยเศรษฐกิจมันกระทบไปแบบเป็นลูกโซ่ทั่วโลกแน่ๆและที่สำคัญเรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกหรือการรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติในเกาหลีค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วครั้งที่แล้วที่มันเกิดมันก็ไม่ได้สวยนะคะเดี๋ยววิวจะย้อนให้ฟังสั้นๆว่าครั้งที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นประเด็นที่ทำให้เขาแตกตื่นกันเนี่ยนะคะก็เพราะว่าตั้งแต่ก่อตั้งเกาหลีใต้มาในช่วงศตวรรษที่ 20เนี่ยมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกไปทั้งหมด16 ครั้งเป็นอัยการศึกฉุกเฉินแบบครั้งนี้12 ครั้งซึ่งแต่ละครั้งที่มันมีกฎอัยการศึกขึ้นมาในเกาหลีใต้เนี่ยมันพีคทุกรอบค่ะอย่างครั้งแรกเลยปี 1948 ตอนประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้ปกครองเลยก็คืออีซึงมันนะคะตอนนั้นประเทศเพิ่งตั้งใช่ไหมแล้วก็ยังมีปัญหาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อยู่ดังนั้นมีคนเนี่ยไม่พอใจเรื่องการแบ่งประเทศเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เยอะมากแล้วก็มีคนที่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์จะลุกขึ้นมาก่อกบฏอะไรในประเทศก็เลยต้องมีการประกาศกฎอัยการศึกครั้งที่1โดยครั้งนั้นเนี่ยมีสหรัฐอเมริกาในหนุนหลังเต็มที่นะคะผ่านไปอีก4 ปีมีการเลือกตั้งในเกาหลีใต้ใหม่เพราะว่าครบวาระแล้วใช่ไหมปรากฏว่าฝั่งอีซึงมันเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้รับเลือกกลับมาแน่ๆแต่ว่าอยากเป็นต่อไงดังนั้นก็มีความพยายามจะแก้กฎหมายแก้อะไรฝั่งสมัชชาแห่งชาติไม่เห็นด้วยนะคะอีซึงมันเลยอาศัยจังหวะงงๆมึนๆนั้นประกาศกฎอัยการศึกอีกรอบนึงแล้วก็ทำการแก้รัฐธรรมนูญนู่นนี่นั่นจนตัวเองเนี่ยเป็นประธานาธิบดีต่อไปยาว12 ปีเลยค่ะแล้วเขาก็อยู่ไปยาวๆจนประชาชนจับได้ว่ามีการทุจริตมีนู่นมีนี่ก็เลยต้องมีประธานาธิบดีคนใหม่ใช่ไหมแต่ว่าประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยนะคะก็อยู่ได้แค่2 ปีกองทัพของเกาหลีใต้โดยในพลพักจองฮีเนี่ยนะคะก็ทำรัฐประหารแล้วก็ส่งตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนถัดไปแน่นอนว่าก็มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วคราวนั้นเนี่ยนะเกาหลีใต้คือเข้าสู่ยุคเผด็จการทหารไปยาวๆเลยตั้งแต่ปี 1961 นะคะถึง 1979 ซึ่งในช่วงเวลาที่พักจองฮีดำรงตำแหน่งเนี่ยนะก็จะมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมาเรื่อยๆแต่ละครั้งก็ทำไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองบ้างรักษาอำนาจของตัวเองบ้างอะไรบ้างก็คือไม่โอเคอะค่ะจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ในปี 1979 นะคะพักจองฮีเนี่ยถูกลอบสังหารปรากฏว่าก็มีประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาแทนแต่อยู่ได้ปีเดียวนะคะก็โดนรัฐประหารอีกรอบนึงแล้วการรัฐประหารครั้งนี้นำไปสู่บาดแผลครั้งใหญ่มากในวงการการเมืองเกาหลีใต้ก็คือการสังหารหมู่กวางจูค่ะคือตอนนั้นมันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นใช่ปะหลังจากที่เกาหลีใต้อยู่ภายใต้เผด็จการทหารมานานมากแล้วเหมือนเพิ่งพ้นมาแค่ปีเดียวดังนั้นประชาชนก็ไม่โอเคประมาณว่าเฮ้ยฉันเพิ่งได้ประชาธิปไตยกลับมาเองฉันไม่โอเคนะก็เลยออกมาชุมนุมกันมากมายนะคะในเดือนพฤษภาคมปี 1980 ค่ะจนนำไปสู่การประกาศกฎอัยการศึกเพื่อจัดการกับประชาชนเหล่านี้นี่แหละและนั่นนับเป็นการประกาศกฎอัย
ยการศึกครั้งสุดท้ายของเกาหลีก่อนที่จะวาร์ปมาครั้งนี้เลยนะเรานึกดูว่าคราวที่แล้วในปี 1980 เนี่ยก็คือมีการฆ่าผู้ชุมนุมฆ่าอะไรไปเยอะแยะจนเรียกได้ว่าเป็นการสังหารหมู่แล้วไอ้เจ้าการสังหารหมู่ครั้งนั้นชุมนุมครั้งนั้นน่ะมันก็นำไปสู่การเรียกร้องอะไรต่างๆจนเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประชาธิปไตยมายาวๆถึงปัจจุบันนะคะดังนั้นต้องบอกว่าประชาธิปไตยที่แข็งแรงมากๆของเกาหลีใต้ในปัจจุบันเนี่ยมันทริกเกอร์มาจากเหตุการณ์สังหารหมู่กวางจูครั้งนั้นซึ่งมีการประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็มีผู้ชุมนุมออกมาเหมือนกันมีการจัดการกับผู้ชุมนุมแบบรุนแรงมากกว่าครั้งนี้ยังไม่ใช้คำว่าเหมือนกันละกันใช้คำว่ารุนแรงกว่าดังนั้นก็ไม่แปลกที่พอครั้งนี้มีการประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาในช่วงเวลาที่คนไม่โอเคกับรัฐบาลคนก็กรี๊ดกันหมดเลยว่าเฮ้ยมันจะกลับมาอีกแล้วหรอไอสิ่งที่ฉันเรียกร้องกันเกือบตายเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็นแบบนั้นอีกมันกลับมาอีกแล้วหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้ถามว่ามันมีความพยายามจะประกาศกฎอัยการศึกมาอีกไหมมันก็มีอย่างในปี 2017 เนี่ยนะคะตอนที่มีเหตุการณ์แฉประธานาธิบดีพรรคกึนเฮที่วิวเล่าไปเรื่องที่มีร่างทรงอยู่เบื้องหลังมีการทุจริตนู่นนี่นั่นถามว่าพรรคกึนเฮพยายามจะประกาศกฎอัยการศึกไหมเขาก็พยายามเหมือนกันเพราะตอนนั้นมันมีข่าวออกมาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรรคกึนเฮไปทุจริตเอาลูกสาวคนสนิทไปเข้ามหาวิทยาลัยโดยที่ไม่ผ่านการสอบมีการทุจริตนู่นนี่นั่นเอาว่าทุจริตเยอะมากในสมัยพรรคกึนเฮตอนนั้นก็มีคนออกมาประท้วงแบบไล่พรรคกึนเฮเยอะมากใช่ไหมคะทีนี้ตอนพรรคกึนเฮก็ไม่มีอะไรก็โดนศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนไปอะไรไปแต่ในปี 2018 เนี่ยกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ได้เปิดเผยออกมาว่าพวกเธอรู้ไหมถ้าตอนนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ถอดถอนพรรคกึนเฮเนี่ยนะเขายังเป็นประธานาธิบดีต่อไปเนี่ยนะรับรองมีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็จัดการกับผู้ชุมนุมแน่ๆแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยดันถอดถอนพรรคกึนเฮไปซะก่อนนะคะเรื่องมันก็เลยจบไปแบบนั้นซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าชาวเกาหลีใต้เขาไม่โอเคกับกฎอัยการศึกกับการรัฐประหารขนาดไหนนะเพราะว่าเขาต่อสู้มาเยอะมากๆเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีแบบนั้นอีกค่ะและนี่นะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 3 ต่อวันที่ 4 ธันวาคมปี 2024 ที่วิวสรุปมาให้ฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆต้องขอไทม์สแตมป์ไว้ก่อนนะว่าคลิปวิดีโอนี้อัดณเวลาเช้าของวันที่ 4 ธันวาคมนะคะดังนั้นตอนนี้มันยังไม่ได้มีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าคนก็คงเหนื่อยๆกันจากเมื่อคืนตอนที่คลิปวิดีโอนี้ปล่อยออกไปเนี่ยอาจจะมีข่าวอัปเดตมาต่อดังนั้นเราก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประธานาธิบดีไหมเขาจะลาออกหรือเปล่าหรือว่าเขาจะถูกถอดถอนหรือว่าจะอะไรยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าจะมีผลกระทบอะไรกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ